สวัสดีจากร้านกราฟิกสวัสดีค่ะเรามาลบรูปภาพที่เป็นภาพพื้นหลังกันนะคะอันนี้นะคะในคลิปนี้เราจะใช้ Photoshop นะคะซึ่งเป็นฟังก์ชันใหม่นะคะจาก Adobe Photoshop นะคะฟังก์ชันใหม่วันที่5กันยายนนะคะปีคริสต์ศักราช2025หรือว่าปีพุทธศักราช2568ค่ะ โอเคก็เริ่มกันเลยนะคะเดี๋ยวเราเลือกรูปมาก่อนนะคะเราใช้รูปนี้นะคะในการremove นะคะตรงนี้นะคะเป็นฟังก์ชันใหม่จาก Adobe Photoshop นะคะแล้วก็กดตรงนี้ค่ะ remove background นะคะแล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะภาพแบ็กกราวนด์ก็ได้หายไปแล้วนะคะแล้วก็มาดูตรงที่ Layer Panel นะคะ จะเป็น layer mark ให้เลยนะคะก็คือเราไม่ต้องมาทำ layer mark เองนะคะเสร็จแล้วทีนี้เนี่ยตอนเซฟรูปภาพนะคะเซฟรูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังซึ่งเราลบพื้นหลังออกหมดแล้วนะคะแล้วก็เซฟที่ไฟล์นะคะ export แล้วก็ export as นะคะแล้วก็เดี๋ยวรอมาแป๊บหนึ่งนะคะโอเคตอนนี้ขึ้นหน้าpanel export as แล้วนะคะอันนี้นะคะ เราต้องเลือกฟอร์แมตของรูปภาพนะคะซึ่งต้องเลือกเป็นPNG นะคะซึ่งเป็นสกุลไฟล์สำหรับรูปภาพที่ไม่มีพื้นหลังนะคะหรือว่าเป็นรูปภาพที่เราได้ตัดพื้นหลังออกแล้วนั่นเองค่ะแล้วก็คลิกที่ Transparency ด้วยนะคะจะคเพื่อจะเอาคำสั่งให้มันไม่เอาพื้นหลังนะคะก็คือจะไม่มีแบบว่าเป็นลายตารางแบบนี้มานะคะแล้วก็เลือกที่ Export ได้เลยค่ะเราจะลองเซฟนะคะเซฟไว้ในดาวน์โหลดก่อนแล้วกันเนาะแล้วเราก็เซฟนะคะโอเคเราจะมาเปิดรูปดูนะคะว่าเป็นอย่างไรอันนี้คือรูปที่เซฟมาใหม่นะคะตอนนี้ก็ไม่มีพื้นหลังแล้วนะคะก็คือจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งฟังก์ชันใหม่ Adobe Photoshop นะคะอันนี้คืองานจะละเอียดขึ้นนะคะซึ่งไม่ว่าจะเป็นเส้นผมนะคะหรือว่าเอ่ขอบต่างๆก็จะดูสมูทขึ้นนะคะแล้วก็จะทำให้แบบแต่งดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะก็คอมเมนต์ติชมได้นะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะขอบคุณที่ติดตามค่ะ Thanks for watching my channel. Bye bye.